โล3,000มือเอาบ่เธอ กลับมาก่อนได้บ่เสือเป็นหนึ่งกินเนาะอันน่าจะไปบ้านท่าโจกอยู่ทางไหนบ้านท่าโจกมันมีตาดข้ามไปทางเด้อลงบนพระจุกนั่นแหละพระเจ้าประทานเปิดทานสุดมันไปได้อยู่หรอกเนาะย่ามนี่เนาะได้เดี๋ยวคอยซิปมาเดี๋ยวคอยซิปมาซื้อมือจบไปหนึ่งไปก่อนซื้อไปหนึ่งกินเนาะเป็นสบายสาวนาเย็นสบายสาวนานี่นะตลาดปั๊มน้ำมันท่าโจกเลยนะนี่ตลาดท่าโจกแล้ว3 กิโลเมตรเพราะตัดค่านี่นะโอ้เป็นพวงในการตัวเส้นนี่อย่างนี้เอาบอกเห็นโยงแจ้งตัวยังละการตัวสัตว์ป่าลายครั้งเลยการตัวอะไรสิกินอย่างน้อเฮาเนาะกินกระเลือเนาะมีกระเลือกินแน่เนาะที่จะพักเนาะเวลคัมทูตาดค่ะเธออยากกินกล้วยปะเอากล้วยไปกินปะกล้วยนะกล้วยวิเท่าไรนั่นกล้วยหอมหมดเธอเอาปะกินปะฮะต้นนี่โลเท่าไหร่ต้นเนี่ยต้นนั้นเท่าไหร่กง30 กงละ30กินบ่เธออันนี้นะกงนึง30เธออยากกินบ่อันนี้เป็นเงินในแสนเศร้าอันนี้เราเอากล้วยเธอไปกินนะเธอเอากล้วยเอาไปเลยต้นนั้นวิหาบ้านเตะเอาวิรันมาตัดขาเขาไปมันสิคำบ่วะ3 กิโลเขาไปไหนบ่ย่ามนี่ตัดขานี่ไปก็ได้ไปมุงคานมาไปตัดขานี่นะตัดขาไปที่นี่มันสิคำบ่เนาะอันนี้นะบุคำได้เนาะโอ้เฮ็ดกินจือกับมีเนาะให้มาที่ขาเราทนนะเอาไปกินที่ตาเท่าบืดไหนอยู่นี่นะบืดไม่อยากสิล่ะลิ้นจือขายยังไงเฮ็ดลิ้นจือเป็นขายซะโลซะเลยลิ้นจือเฮ็ดลิ้นจือแดงเนาะเอาไปเป็นยานะไปดอกบ้องเหล่าก็ได้เนาะตัวลิ้นจือไปบ้องเหล่าก็ได้เนาะอันนี้ไปบ้องเหล้าเหล้าแล้วไปต้มกินเลยดียาหลายแนวคือปีเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไหมคะที่เป็น10,000โลละ10,000โลละแสนขีดละ10,000ที่เป็นอะไรแม่นกอย่างเนาะนกแอนตีเนี่ยนกขั้วโอ้เต่าตัวนี้เนาะเต่านกขั้วหรือว่าไปตัดขาก่อนอย่ามันคำเอาหน้าไม่ได้บอเตอร์จักนกอย่างแน่เนาะไปตัดขาแล้วตัดขา3 กิโลเมตรนี่ที่บ้านมงมาแถวนี้มันมงจะเป็นหลายเนาะสักวันก็จะเพิ่มขึ้นยี่ละเท่าโตนะ
งัวเขาเลี้ยงไว้ส้นเด้อบอกเขาเจ้าเลี้ยงไว้ส้นชั่วโมงเขาจะมักส้นงัวตาดคะ สิแพงอยู่ละโอ้ดึงหน่อยอาบน้ำโอ้ดูมีเงื่อนแบบเก่าเนี่ยมุ่งหยาเลยใช่ตัวตาดคะไว้ทั้งนี้ตัวนี้ ไม่ทำพ่อ ตาดคะฝ่ายน้อยๆไปเกือบโบเห็นเว้ยเกือบเลื่อยไปเลย ทำต้องปะ การก็ต้องนอนเด้อเราจะพาไปตาดคะ กล้าแซ่เสียกันเอามันหนุก ไอ้เสือกันหนาวเพราะเขาจับปลาตัวจอยนั่น แปลกเนาะ แมนนี่ได้ประดามันสั้นสิสั้นลงเขาเลี้ยงเหรอเขาจับนะจับขายรักลุมหมอกจะง่ามครับเนาะไทยเป็นเนาะมันจะของไทยง่ามแท้การรับเลยข้างมันจะสั้นเลย ลงเขาแย่ปะ ไปทางไหนเนาะแหมมันมีทางบอกเนาะแล้วจะไปทางไหนว่าทางมันสั้นทีหลีเลยเนาะมันจะล่งไปตลอดได้ผลว่า3 กิโลกับคากอยู่ถ่ายเบิ่งทางมันคากอยู่การยังงวกห้ามงวกนะ พ่อครับเนี่ย ห้ามงวก งวกไม่ได้ งวกแล้วมันจะโงนมันจะโงยมันโงยลงนี่มันจะอันตรายรู้ไหมห้ามงวกเด็ดขาดนะงวกซ้ายงวกขวาไม่ได้นะเขาดีกว่าเดี๋ยวเก็บปลาแข่งกันเด้อเดี๋ยวมาจอดเก็บปลาแข่งเด้อ แข่งขมผมดอกแข่งกินได้ โอ้หลายก็คือพอแข่งซ้ำสกินมาแข่ง ไปใส่นอก อ๋อได้เลยเนาะได้เลยนี่ เข้าบอกคืออย่าง ได้เลย ถ้า ฮะทานตาดข้าในปีไกลบ่ ตัดค่ะ ชิฮอดเหรอวะ ก็มงส่งรับ ห่วย พอส่งรับโบนี่ไป พูดอยู่ลุ่มพุ่นว่ะ โอ้ดูรูปผู้ใด โอ้มันสิบ่มืดก่อนห่วยมันสิบ่มืดก่อนตินี่ฝากไปก่อนเด้อตาดข้า โอ้เสียวหน่อยมันจะยิ้มหิ บ่เจือนน้ำกันสิล่ะทางมันคนแม่นมาเที่ยวชาวบ้านเขามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำแห้งมึงเลยพุ่นน่ะลงไปนี่อาการอยู่นี่สิพากันไปเลยเด้อเฮาไปสิลงผู้นี่เนาะอ๋อผู้นี่คักแท้ๆเลยก้นแท้เนาะสิไปตาดข้าอีกไกลบ่ได้เนาะโอ้ทางแหมสั้นแท้ทางคือสั้นแท้ สร้างแต่ตรงนี้เลย โอ้อีไกลบ่ โอ้ไก่นิดหนึ่งเลย โอ้ไปกันเลยนี่ โอ้ยใบอันกงเข้ามา ไปกองเขาโอ้อยู่ให้พุ่นเนาะอยู่หน้าพุ่น อยู่นะ โอ้ ยืลุ่ม ไปหน้าอันทางไปวินไปเบื้องนี่นะ โอ้โอ้ยเป็นตะยานไว้ทางเนาะ ลงแล้วก็ขึ้นบอกตัด ทางเป็นตะยานเนาะโอ้ย่ำขึ้นมาจะขึ้นได้ปะเนาะนี่เนาะ ปลา มันซ่อนย่ำขึ้นเนาะ อย่าไปไป อย่าว่าพุ่นว่าไปได้ก็สิล่องมาเบิ่งอะนะ ได้อยู่ตรงฝั่งนี้ได้อยู่ เออ
อ้ ดูละฟ้าแปดหมด เลย ฟ้าแปด เจ้า ฮะ ฟ้าแปดหมด แฟดหมดน่ะนะ เออ แฟดตินน่ะนะเป็นแฟดตินน่ะ แฟน บ่แฟดบ่ลูก2คนมันแฟดบ่น่ะนะ โอ้ย3 คนทั้งหลัง ว่าข้างหลังก็มีอีกตัวนึง เบิด เออ 4 คน 4 คน เออ ห่วยลูกหลาย ห้า เนาะ คนแต่ว่าผู้หนึ่งอยู่เลี้ยงงัวอยู่ โอ้ นะ นอนหน้าบ่ทุกคน ฮะ ผู้หนึงนอนหน้าบ่ บ่นอน บ่นอน เออ โอ้น้องทั้งหลังเห็นบ่ล่ะ โอ้เตอ6 คนบ่ตัวนี้6 คนบ่ตัวนี้ โอ้ยแปด โอ้6 คน แยกมากแบบนี้6 คน แงกว่าจังเห็นว่า6 คนเนาะกันเนาะเบิ่ง สวัสดีค่ะ ที่ขาจะพาไปเที่ยวตาดพระ จัดพระ แต่ว่าถนนหนทางนี่โอ้ สั้นทะเลสั้นที่ ทันที่รี่เลยนะ ทางเราเด็ดเบิ่งฟังไป ปอไม่โอ้ มาหัด บ้านหลายกันสองขางทางแม่นบ่ กระเบล ก็จะปลูกให้มันเกิด กระเบลกระเบล เดี๋ยวมันคือหัดจะเบล โอ้โหทางลางเลยทางลาดนะมันสั้นลงไปอีกเลยเธอ โอ้ตายแล้วเขาก็สั้นเลยเขาเจ้าโมงเขาเจ้าพูดกันมาเลย ที่เจ้าชินนะ โอ้ขุนหน้าเจ้าอยู่ลมพูนแรงนั่งหลับๆ ทางเงี้ยออกมา สั้นอยู่แล้วไปเป็นไง ไม่ได้ยางมากไม่ต้องเลยหน่อย หมากับมานั่ง เรื่องข้ามตูตาดพระ คนบึงถึง มันเจือนไหม ถึงของเรา ปลากล้วยกล้วยอยู่ต้นพูด อู้หวย ผู้ใหญ่รถผู้ใหญ่มัวเด้อตรงหน้าจะงามมองเห็นประเทศหน้าเป็นเลยนะเป็นประเทศไทยเลย อู้นั่งขนาดเลย หน้างามครับเนาะการเนาะเบิ่งทางลงทีละพี่หน้างามครับน้ำมันเบรกที่ หอมดี ป้าถูกหน้างามก็ที่ละกันหน้ากลางหุบเขาไหมงามหน้าสุ่มหม่องงามแท้งามว่ะกำลังเรื่องตรงนี้นะมันมีป้ายบอกว่าจะคิวมันไหนตาดกันไหนโอ้งามเลยครับเลยตาดค่า ไปหักเสียงหัว ที่สอดผมมีคนอยู่แล้วมันห่างเลยนะตาดค่าสวนอุทยานร้านอาหารน้ำตกตาดคะดวงสายใจยินดีตอนครับคอยหักเสี่ยงขวางไปมาไปครับไปไปเลยสบายดีเสี่ยงขวาง
ไปกัน1 2การหน้า1 2เดี๋ยวเห็นน้ำตกมันอยู่ไหนทายมันไหนว่าจะเห็นน้ำตกอ่ะอยู่ทางนี้เห็นเลยสบายดีเสียงขวางเนาะน้ำตกตาดค่ะงามดีทั้งปีกัน ตัวนี้ตกตาดค่ะเย็นบ่จอยไปลงไปโอ้บรรยากาศไปครับย่างไปเอาจักสันมีจักสัน4 สันโหปลาเฝ้าขึ้นไปปะมันสิมืดก่อนอยู่จะคนหรืออยู่2 คนวะเฮ็ดอาหารมีอาหารกินหรอวะมื้อนี้บ่มีตัดค่ะถ้าฝ่าไปมันสิมืดหรอเอาการไม่กินที่นี่สอดนู่น ฝ่ายางเด้อไปลูกจอย นั่งโดน โอ้มันมีหลายสันด้วยเธอ งามเด้เข้ามาคำพดพัตเตอร์เวนตัวนี้ก็สิงามโอ้ตัดค่ะธรรมศาสตร์นั่งกันอยู่บนไปงามคักเลยการตัดค่ะงามตัดค่ะอยู่ที่บ้านท่าโจกเนาะเมืองแปลกของเสียงกวางฮะขึ้นไปเรื่อยงามครับเลยตัดค่ะสวยมากเลยการหันหน้ามา
ไปเดิน เดินไปอากาศสวยมากเลยระวังมือเด้อหันหน้ามาหันหน้ามาไปสวยคักเลยตาดค่ะมีหลายสั้นมาขึ้นมามันมีหลายชั้นจะมืดแล้วเนาะโอ้สวยคักเลยมาไปย่างไปก่อนย่างไปก่อนข้างบนสวยอีกก็มีสวยอีกเยอะเลยประกันไปนี่รีบขึ้นไปไปไปเธอขึ้นไปการขึ้นหลังพ่อไปแม่ฝ้าย่างขึ้นไปได้มวนบ่กลัวบ่กลัวอย่างจะของอยู่ข้างหลังอันนี้มันสวยนะนี่พ่อ จ้ะ เอากล่องของแม่มานี่ ฮะ เอากล่องมาก ล้องมากล้องไหน แม่จ๋าอย่าหายไม่ถ่ายแล้วหนูเหนื่อยหนูง่วงนอน หนูง่วงนอนแล้วหนูย่านแมันบ่ไปสันซีแล้วมะให้นะคนที่หนึ่ง นี่เราสั้นทีนึง
นึง21มี21สั้น คอมเมนต์ดอหนึ่ง20 นาที ขึ้นไปทางนี้มีต่อไปอีกพี่ปาดงามคักเธออยู่ไหนเหรอเธอเอาเด้อ1 2ไปกันไปยังไปการมันเห็นนางถ่ายอยู่นั่นละการยันปาดงามแท้ตัดขางามครับเลยตัดขะบรรยากาศสุดยอดเลยนู่นสวยไหมกันสวยไหมกันมานี่สิสวยปะภาพไปแล้วเมื่อแล้วตัดขะไปลงไปมาคำสิมืดแล้วไปอะไรตอนนู้นไม่ได้มั้งลงไปทางลัดเลยไม่ใช่ทางลัดไปลูกยางก่อนไปไม่เอาของขี่ย่านของขี่ย่านไม่ได้หรอกมาแทงมาขี่หลังบ่ได้มาสั่นเลยเร็วพี่จอยไปแล้วพัตโต้ไหวบ่เร็วไปไหวบ่ชิวไปมวนวะชิวเลยไปโอ้ยมันขึ้นไปพุ่นอีกได้ปะมีเศร้ากว่าสั่นวะว่าพอไปแล้วเมื่อก่อนไป
ไปเฮาเดินทางกลับเฮาบ๊ายบายไปวันนี้สิมิจะขึ้นเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยธรรมดาเนาะเราก็ไม่ธรรมดานะที่เรามาได้ทางนั่น
ฟังแล้วสบายแหละแต่ซุ่มมงนี่ก็เจ้าย่างเป็นประจำนะย่างเก่งเบิดละซุ่มมงน่ะโอ้ต้นไผ่งามไผ่หลายท่าโจก บ้านท่าโจกนะจอจานพี่จังสี่ว่าโจกท่าโจกสู้หนีมาได้ทั้งผู้วัดเนี่ยบ้านหน้าคำแพงเขาเจอมาอาบน้ำอยู่นี่ดิผมบอกอาบน้ำอยู่นี่น้ำกอกร่วมพ่อกล้วยเอาไปขายนะที่หน่วยใหญ่ๆกล้วยหน่วยใหญ่ครับกล้วยมีแต่หน่วยสำแขนหอดแล้ววันนี้นอนข้างแล้วตลาดขายของป่าฮะใส่เออก็สิเอามะเขือม่วงอยู่ต้องเดินมะเขือม่วงใส่นั่นไปเอานั่นนั่นพ่วงกันนะแมนบอลงไปที่ไหนมันไม่เหี่ยวหรอวะย่างให้เบื้องคุณนะขายพักเนาะฮะเจ้าบัวสันสำนักแล้วเอาอัดมัดหนึ่งกระเด็ดตัวมาว่าหรอกสันเหี่ยวหมดตราดหนามีอยู่ไหมเอาไว้ไปกลับสู่ที่พักเรา